ก็สวัสดีทุกคนนะผม วันนี้เราสอยตุ้มปลาไหลในหมายใกล้ๆนะครับ หลังบ้านเอง เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้เราจะได้ตัวไหม เดี๋ยวเดินหาก่อนครับนี่ครับ อันนี้ไม่มีตัวครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวไปดูต่อ เปิดตัวมา2 อันก็ไม่มีแล้วนะอันนี้อันนี้มีครับผม3 ตัวนะนี่1 ตัวครับเราได้4 ตัวนะ4 อันเดี๋ยวเราจะกลับมาเอาครับอุ้ยโอ้โหลึกนี่อีก1 ตัวนะอันนี้ไม่ได้นะครับ2 อันนี้ได้1 ตัวนะ5 ตัวได้ไหมนี่ได้ครับ1 ตัววางไว้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับอันนี้โอ้นี่2 ตัวนะครับตัวใหญ่อยู่ไม่ได้ครับอันนี้หากันเรื่อยๆครับวันนี้ไม่งงนะวันนี้เมื่อวานใส่งงครับเมื่อวานมันเดินวนไปเรื่อยนะวันนี้ผมเดินตรงอย่างเดียวเลยโค้งนิดหน่อยครับไม่ได้ครับ2 ตัวอันนี้ไม่ได้ครับโอ้อันนี้เยอะครับอันนี้เยอะเลยอันนี้4 ตัวครับผม4 ตัวเป็นเหยื่อหมักนะครับ3-4 วันแล้วนะก็ปูที่เราทุบนั่นแหละครับแต่ผมค้างไว้3-4 วันเลยตัวเดียวอันนี้ไม่มีครับลืมเอากลับครับอันนี้แดดยามเช้านะโอ้โหพอได้ร้อนก็ร้อนแบบจิบๆเลยนะไม่มีครับอันนี้ไม่ได้ครับวันนี้เราต้องเปลี่ยนเหยื่อนะครับเพราะว่ามัน3 วันแล้วไม่ได้นะครับ
น่าจะหมดแล้วครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันที่บ้านนะครับครับถึงบ้านละเดี๋ยวมาดูผลงานกันนี่ไม่มีนะครับไม่มีก็ถอดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อนะตัวหนึ่งไม่มีก็ถอดครับไม่มีอันนี้ได้เยอะครับอันนี้ตัวเดียวไม่มีอันนี้มีครับอันนี้มีก็เอาลงอันนี้มีโอ้ดูมันขึ้นครับนี่มีหน้าล่ะเมื่อวานผมถึงเหลือ3 ตัวนะฟืบมีไหมหมดแล้วครับ10 กว่าตัวนะเห็นไหม10 กว่าตัวปลาไหลโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนรอติดตามครับฉันอยู่ตรงนี้